อยู่ในมือผมแล้วครับกับ Xiaomi 17T ที่ยัดกล้อง Periscope 5 เท่าจาก Leica เข้ามาในบอดี้ขนาดพกพาง่ายมาดูกันครับว่ารุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างดูที่งานดีไซน์ก่อนเลยนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยมีความบางเพียง 8.17 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 200 กรัมครับผมขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.59 นิ้วซึ่งต้องบอกว่าเล็กกว่ารุ่นที่แล้วนะครับแต่ก็ทำให้ตัวเครื่องนะครับผมมีความถนัดมือถือสะดวกมากขึ้นนะครับผมส่วนกระจกหน้าจอเป็นกระจก Corning Gorilla Glass 7i ครับผมเรื่องความทนทานรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นตัว IP68 นะครับผมสามารถจมน้ำได้ลึกสูงสุด 1.5 เมตรเป็นเวลา 30 นาทีครับมาดูกันที่หน้าจอครับผมรุ่นนี้ใช้หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.59 นิ้วความละเอียดอยู่ที่ 1.5K Refresh Rate สูงสุด 120 เฮิร์ตซ์ความสว่างสูงสุดทำได้ 3,500 นิตส์ครับผมรองรับทั้ง HDR10 Plus ทั้ง Dolby Vision ครับส่วนเรื่องการถนอมสายตาตัวนี้มี PWM Dimming อยู่ที่ 3,840 เฮิร์ตซ์ครับตัวนี้จะช่วยลดอาการล้าตาเมื่อใช้งานนานๆในที่แสงน้อยครับผมนอกจากนั้นยังมีเซ็นเซอร์วัดแสงรอบทิศทาง 360 องศานะครับผมและยังสามารถปรับความสว่างได้ถึง 16,000 ระดับนะครับทำให้การปรับความสว่างหน้าจอเนี่ยเนียนมากๆนะแล้วก็จะมีตัวช่วยปรับอุณหภูมิสีแบบอัตโนมัติตามสภาพแวดล้อมครับผมเพื่อให้สีดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นแล้วตัวหน้าจอติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วครับมาที่ระบบกล้องกันบ้างครับผมรุ่นนี้ก็ใช้กล้อง Leica ครับผมเซตอัพ3ตัวเคลือบสาร AR Coating แล้วก็มีตัว Spin Coat IR Filter มาด้วยนะครับผมซึ่งตัวเนี้ยจะช่วยลดแสงแฟร์แล้วก็ลด Ghost ในภาพนั่นเองนะครับผมกล้อง3ตัวกล้องแรกเป็นกล้องหลักความละเอียดอยู่ที่50ล้านพิกเซลตัวนี้ใช้เซ็นเซอร์ตัว Light Fusion 800ครับผมขนาดเซ็นเซอร์อยู่ที่1/1.55 นิ้วครับรูรับแสง f 1.7มีการสั่น OIS ด้วยส่วนตัวที่2เนี่ยเป็นกล้อง Ultra Wide 12ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ f 2.2มุมมองกว้าง120องศาครับตัวที่น่าสนใจจริงคือตัวกล้อง Periscope 50ล้านพิกเซลครับตัวนี้รูรับแสง f 3.0มีการสั่น OIS ด้วยครับผมสามารถซูม Optical ได้อยู่ที่5เท่าและสามารถซูมแบบไม่สูญเสียคุณภาพอีก10เท่าครับผมส่วนการซูมไกลสุดเนี่ยจะได้ถึง120เท่าเลยครับผมตัวนี้จะมี AI เข้ามาช่วยในการซูมนั่นเองนะครับผมฟีเจอร์กล้องน่าสนใจตัวนี้ก็จะมีสีแบบ Leica มาให้นะครับผมก็จะมี Leica Authentic กับ Leica Vibrant นะครับผมแล้วก็จะมีฟิลเตอร์ Leica มาใส่ให้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบสีขาวดำหรือว่าสีขาวดำแบบ High Contrast สีแบบซีเปียครับผมแล้วก็สีน้ำเงินสวยงามมากๆสำหรับใครที่ชอบถ่ายคอนเสิร์ตนะครับผมก็จะมีโหมดเวทีมาให้ด้วยนะครับมีโหมดบุคคลที่สามารถปรับรูปแบบของโบเก้ได้ด้วยนะครับมีให้เลือกถึง5แบบกันเลยส่วนกล้องหน้านะครับเป็นกล้อง32ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ f 2.2ครับผมมาดูเรื่องประสิทธิภาพกันบ้างครับผม Xiaomi 17T ใช้ชิปเซ็ตตัว MediaTek Dimensity 8500 Ultra พร้อมกับระบบระบายความร้อนตัว Xiaomi 3D Ice Loop System ครับผมช่วยดึงความร้อนออกจากชิปได้เร็วขึ้นต้องบอกว่าเป็นชิปที่ค่อนข้างจะแรงนะครับผมสามารถเล่นเกมโหดๆได้สบายๆเลยจับคู่กับแรมแบบ LPDDR5X และพื้นที่เก็บข้อมูลแบบ UFS 4.1ด้านการเชื่อมต่อครับผมตัวนี้รองรับ 5G ที่สำคัญคือตัวนี้รองรับ eSIM ด้วยนะครับถูกใจคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆแน่นอน Wi-Fi เป็น Wi-Fi 6E Bluetooth เป็น Bluetooth 6.0ครับผมมี NFC ส่วนแบตเตอรี่ครับตัวนี้ให้มาอยู่ที่ 6,500 มิลลิแอมป์เป็นแบตแบบซิลิคอนคาร์บอนด้วยนะครับผมตัวนี้รองรับการชาร์จเร็ว67วัตต์แบบไฮเปอร์ชาร์จสามารถชาร์จ0-100ได้ในเวลาเพียง58นาทีเท่านั้นครับผมและที่สำคัญคือตัวนี้รองรับการจ่ายไฟย้อนกลับให้อุปกรณ์อื่นที่22.5วัตต์อีกด้วยครับส่วนอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกก็จะมีหัวชาร์จตัว67วัตต์มาให้ด้วยนะครับผมตัวนี้จะเป็นหัวชาร์จแบบ USB-A นะครับพร้อมกับสายชาร์จมาด้วยครบครันมีเข็มจิ้มซิมด้วยครับผมแล้วก็เคสตัวนี้จะเป็นเคสยางแบบนุ่มนะครับผมแต่ว่าจะเป็นสีดำด้านสรุปสำหรับ Xiaomi 17T นะครับรอบนี้มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.59 นิ้วไซส์คอมแพคพกพาสะดวกถือง่ายได้กล้อง Periscope ซูม 5 เท่าจาก Leica ในร่างบางเพียง 8.17 มิลลิเมตรแบตเตอรี่ซิลิคอนคาร์บอน 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 67 วัตต์ชิปเซ็ต Dimensity 8,500 Ultra ครับผมเหมาะสำหรับคนที่ต้องการมือถือขนาดกระทัดรัดจับถือมือเดียวสะดวกกล้องสวยประสิทธิภาพดีครับผมสำหรับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 19,999 บาทครับผมของแถมเพียบใครสนใจไปกดกันได้เลยครับผมแปะลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายคลิปแล้วก็อยู่ในช่องคอมเมนต์ด้วยครับผมส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมส่วนใครมีคำถามข้อสงสัยหรืออยากคุยกับเพื่อนๆในช่องเนี่ยพิมพ์มาในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนครับสวัสดีครับ